สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผมเช้านี้ผมดักอวนปลากระพงเนี่ยเสาข้างหลังนะไม่ได้ปลากระพงเลยครับผมดักอวนปูได้ปลากดใหญ่1 ตัวนะปลากดตัวนี้น่าจะเกือบ3 กิโลนะฮะแล้วก็ดักใส่กุ้งได้กุ้ง3 ตัวแต่ว่าติดปลาดุกทะเลอีก2 ตัวตัวสั้นเนี่ยเป็นปลาดุกทะเลลายนะตัวยาวเป็นปลาดุกทะเลธรรมดานะผมมีครีมด้วยผมตัดเงี้ยงหมดแล้วนะนะครับเพราะถ้าไม่มีเงี้ยงผมไม่กล้าจับอย่างนี้เพราะว่าตำเจ็บมากๆครับผมนะอันนี้ก็คือความอุดมสมบูรณ์ของอ่าวทองคำนะไม่ได้1ก็ได้2ไม่ได้2ก็ได้3ให้ได้สักอย่าง ไม่ได้ปูนะไม่ได้กุ้งก็ได้ปลาวันนี้ครับผมสวัสดีครับ